สวัสดีครับนี่ร้านรานารามนะครับมากับรุ่น N Max นะครับอ่ารุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับตอนนี้นะฮะก็บางคนที่เกียจรอพีเซก็มาเอา N Max กันนะแล้ว N Max เดี๋ยวนี้แต่งสวยด้วยนะฮะแรงกว่าด้วยนะครับเรามาดูนะครับอันนี้ติดรุ่น One Way นะครับเป็นสแตนเลสนะครับรีโมทสวยงามนะครับมีให้2ตัวนะครับอันนี้รถของคุณโหน่งเนาะแต่เจ้าของนะครับไม่สะดวกในการถ่ายออกคลิปนะครับเลยขออนุญาตถ่ายแต่รถแล้วกันนะครับเรามาดูป้องกันได้อย่างไรนะครับอันนี้เราล็อกนะครับก็ล็อกแบบมีเสียงเวลาใครมาโดนรถหรือนั่งรถเราจะร้องแบบนี้นะครับเนี่ยหยุดแล้ว5วินาทีนะครับแต่ถ้าเขาโดนต่อเนื่องมันจะร้องยาวประมาณ 15-20 วินาทีมีเสียงบอดเสียงไซเรนเกิดขึ้นมาด้วยนะครับแต่ถ้าเผอิญเราจอดในหน่วยงานราชการเราก็สามารถเลือกล็อกในโหมดปิดเสียงได้นะครับโหมดปิดเสียงเวลาใครโดนรถคันนี้มันจะไม่มีเสียงเลยนะครับอันนี้ผมตั้งค่อนข้างที่จะให้มันแข็งนิดนึงนะเพราะว่าไม่อยากจะให้มันร้องบ่อยนะครับไฟมันจะกระพริบนะครับก็คือเราสามารถตั้งระดับได้นะครับผมสอนการตั้งนะให้กดปิดเสียงค้างไว้อย่างนี้ครับได้ยินเสียงร้องเราก็ปล่อยนะครับฟังที่เสียงเอาครับมันจะร้องมันเองอัตโนมัตินะฮะเราเลือกนะครับเวลาเลือกก็กดซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองนะครับนี่คือเป็นการเลือกนะครับว่าเราจะเอาความอ่อนความแข็งยังไงนะระดับ1เนี่ยแข็งสุดนะครับ4นี่อ่อนสุดนะครับโอเคแล้วเราก็มาล็อกดูอันนี้เราล็อกแล้วนะครับเวลาใครโดนรถคันนี้มันก็จะกระพริบมันเร็วขึ้นเห็นไหมหมายถึงว่าโดนนิดหน่อยมันก็จะร้องเร็วขึ้นนะครับอยู่ที่เราตั้งนั่นเองนะครับอันนี้อยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับเวลาโดนรถมันก็จะไม่เสียงดังใช่ไหมแต่ถ้าโดนแทงหรือกุญแจนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นเสียงให้นะครับถ้ารถมันเผลอสตาร์ทติดขึ้นมานะครับเดี๋ยวดูนะเห็นไหมอันนี้สตาร์ทไม่ติดนะก็ไม่ติดนะครับแต่ถ้ามันติดมาปุ๊บเดี๋ยวก็จะร้องขึ้นมาเลยนะฮะนี่ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับนี่คืออยู่ในโหมดของโหมดปิดเสียงนั่นเองนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะว่ารถเราจะหายยังไงมันก็ไม่หายแน่นอนนะครับเพราะว่าเราบล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็รถสตาร์ทไปไม่ได้นะครับเราก็สบายใจได้นะครับโอเคแล้วก็รุ่นนี้เราก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษนะครับมอบให้กับลูกค้าเช่นเคยขออนุญาตไม่บอกเนาะว่าคืออะไรนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเรามารับติดตั้งตัวไฟพาหมากด้วยนะครับจะให้ดูนิดนึงนี่เป็นอีกตัวนึงนะครับเปิดแล้วนะสตาร์ทรถนะครับนี้ไฟพาหมากเนียนเลยนะกดปุ๊บขึ้นมาแล้วนะครับพอกดปิดนะฮะใครสนใจก็ลองติดต่อมาได้นะครับติดต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟพาหมากหรือว่าสัญญาณการขโมยนะออกรถมาแล้วนะฮะอย่างที่บอกนะฮะราคาไม่ถูกๆนะครับป้องกันเขานิดนึงดีกว่านะครับนึกถึงสัญญาณการขโมยมอเตอร์ไซค์นะครับนึกถึงรันอะลามขอบคุณครับ